คลิปนี้มาชวนปลูกหอมแดงในถ้วยบะหมี่จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันนะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ปลูกหอมแดงกันค่ะ เรามาเตรียมดินปลูกหอมแดงกันก่อนนะคะ เราจะใช้ดินใบก้ามปูหมักร่อน1 ส่วน แกลบดำ1 ส่วน แล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือน1 ส่วน ปุ๋ยมูลไส้เดือนถ้าไม่มีก็ใช้ปุ๋ยคอกหมักแทนก็ได้นะคะคลุกเคล้าผสมดินทั้ง3 ส่วนให้เข้ากันค่ะ เราไม่ต้องผสมดินเยอะนะคะเพราะเราปลูกเฉพาะแค่ในถ้วยบะหมี่เท่านั้นค่ะต่อไปเราก็เตรียมมาร่อนทรายค่ะเพื่อไว้โรยหน้าดินค่ะหลังจากร่อนแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะต่อไปเราก็มาเตรียมหัวหอมกันก่อนค่ะหอมแดงนี้นะคะควรจะวางผึ่งลมให้หัวหอมแห้งก่อนค่ะถ้าใช้หัวหอมสดมาปลูกเนี่ยก็จะทำให้ขึ้นราและหอมเนี่ยเน่าตายได้ค่ะนำหัวหอมแดงมาตัดบริเวณตรงส่วนปลายออกเล็กน้อยค่ะไม่ต้องตัดลึกมากนะคะเพราะบริเวณส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดใบงอกขึ้นมาใหม่ได้ค่ะตัดให้ได้แบบนี้นะคะตอนนี้เราตัดหัวหอมเสร็จทุกหัวแล้วนะคะต่อไปเราก็จะนำหัวหอมมาแช่ในน้ำส้มควันไม้ที่ผสมกับน้ำเราแช่ไว้ประมาณ5 นาทีเพื่อฆ่าเชื้อราแล้วก็ป้องกันไม่ให้หัวเน่าเวลาเราปลูกค่ะอันนี้เป็นเทคนิคที่เราทดลองทำแล้วได้ผลดีมากค่ะเรามาเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกกันก่อนนะคะอันนี้เป็นถ้วยบะหมี่ที่ได้มาจากการสั่งอาหาร Delivery ค่ะเราไม่ทิ้งเรานำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะเรานำถ้วยมาเจาะรูเพื่อช่วยระบายน้ำเวลาเราปลูกหัวหอมเนี่ยน้ำก็จะไม่ขังค่ะเราจะนำกาบมะพร้าวสับมารองก้นถ้วยกาบมะพร้าวสับนี้นะคะควรล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำมาใช้ค่ะต่อไปเราก็ตักดินผสมใส่ลงไปประมาณ2 ใน 3ของถ้วยค่ะส่วนชั้นบนสุดเราจะใส่ทรายค่ะเกลี่ยให้ทรายเรียบเสมอกันนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำรดจนชุ่มค่ะต่อไปเราก็จะใช้ไม้เจาะทำหลุมเพื่อเตรียมปลูกค่ะนำหัวหอมมาวางตรงหลุมที่เราทำไว้ค่ะโดยเอาด้านที่เราตัดเนี่ยหงายขึ้นนะคะกดหัวหอมให้จมลงไปแบบนี้นะคะปลูกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเราจะใช้ถ้วยพลาสติกรองก้นไว้นะคะเวลารดน้ำเนี่ยน้ำจะได้ไม่หยดลงไป
จะทำไม่ให้พื้นเลอะเทอะค่ะปลูกเสร็จแล้วก็พ่นน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากปลูกเสร็จแล้วเราก็จะใช้ฝาปิดไว้เพื่อช่วยเก็บความชื้นค่ะแล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มค่ะเรามาดูการเจริญเติบโตของหัวหอมกันค่ะวันนี้วันที่2แล้วนะคะเราจะเปิดฝาออกมาดูกันค่ะจะเห็นว่าหัวหอมเริ่มมีใบงอกขึ้นมาแล้วค่ะวันนี้วันที่3ค่ะมีใบเกิดขึ้นทุกหัวเลยค่ะวันที่4หัวหอมมีใบยาวขึ้นประมาณ 1-2 นิ้วแล้วค่ะวันนี้วันที่5แล้วนะคะในตอนเย็นเนี่ยเราจะใช้ EM ผสมกับน้ำรดเพื่อเร่งให้ใบเนี่ยยาวขึ้นและช่วยป้องกันเชื้อราด้วยค่ะวันนี้เป็นวันที่8แล้วนะคะเราจะใช้ฮอร์โมนนมสดผสมกับน้ำพ่นเพื่อทำให้ต้นและใบแข็งแรงค่ะวันนี้เราปลูกมาวันที่12แล้วค่ะใบยาวขึ้นมากเลยค่ะเราจะใช้ EM ผสมน้ำรดในตอนเย็นค่ะวันนี้วันที่15แล้วค่ะหัวหอมที่เราปลูกไว้ในถ้วยบะหมี่เนี่ยต้นใหญ่ขึ้นดกมากเลยค่ะเราสามารถนำต้นหอมที่เราปลูกนี้นะคะไปทำอาหารได้แล้วค่ะการปลูกหอมแดงในถ้วยบะหมี่แบบนี้นะคะข้อดีก็คือเป็นการใช้วัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะใช้พื้นที่น้อยในการปลูกด้วยค่ะเราสามารถเนี่ยไปวางตำแหน่งไหนในบ้านของเราก็ได้เหมาะสำหรับคนที่อยู่คอนโดหรือบ้านที่มีพื้นที่น้อยการดูแลรักษาก็ง่ายด้วยค่ะควรลองไปปลูกกันดูนะคะเป็นยังไงบ้างคะการปลูกหอมแดงในถ้วยบะหมี่จากวัสดุเหลือใช้ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าปลูกอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ